วิวน้ำโขงจ้าพี่น้อง ในวันที่พายุมาเด้อจ้าตอนนี้เพิ่นกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจ้ะมือนี้นี่อันนี้ที่เป็นฝนตกเด้อจ้าฝนกำลังตกจ้ะพายุกำลังมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเป็นตะยานแห้งจ้ะพี่น้องนี่มืดดำมาเลยจ้าอันนี้สิเป็นสวนที่เพิ่นปลูกดอกไม้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่เครื่องปลูกเพิ่นก็มีต้นมังหุงมีต้นกล้วยมีต้นมะพร้าวจ้าเต็มเลยอันนี้ก็สิเป็นต้นผักสลัดเนาะจ้าที่เพิ่นปลูกนี่กำลังใหญ่เลยจ้าพี่น้องต้นมะกล้วยงามแหงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวให้เป็นใหญ่จังหน่อยแล้วแม่นางจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้ามีต้นใบเตยน้ำจ้ะต้นมะฮงอันนี้ก็คือวิวทางหน้าห้องเสาเขาเนาะจ้าทางนั้นก็สิเป็นในเมืองจ้ะฝนตกมาแล้วนี่พายุกำลังมานี่สิเป็นฝั่งลาวเด้อจ้าบ่เห็นภูเขาเลยตอนนี้นี่กำลังตกไหลมาเรื่อยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้าโนรูมาถึงแล้วจ้าได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะจะใส่น้ำปูดำต้องต่ำแหลกหลายนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวมันเพิ่นสิเพชรเครื่องเอากระหั่นไว้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะพี่น้องนี่มีมื้อนี้แม่นางมีมะกอกน้ำจ้ามะเขือคืนแล้วก็มากเขือเทศแล้วก็มะนาวจ้ะมาหามาใส่มะนาวกันก่อนเลยจ้ะแม่นางสิใส่มืดหน่วยหนึ่งเลยนะจ๊ะก็มาอันนี้ลงไปเลยจ้าแล้วเขาก็สิมาตำให้เพิ่นออกน้ำจังหน่อยนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้าหอมน้ำปูขนาดเลยจ้ะพี่น้องมาวันนี้เขาก็สิมาใส่ปลาแดกเลยจ้านี่เทลงไปเลยใส่หน่อยหนึ่งก่อนเป็นนั้นว่าพอดีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมานั่งเสียขอบปุ้นลงเลยจ้ะบัดนี้นี่จ้ายวกเลยจ้ามันสีสันแม่นางสิใส่หอยแครงน้ำเด้อจ้ามื้อนี้แม่นางกันซื้อหอยแครงมาแกะไว้แต่แม่นางสิตักใส่เลยจ้ะตักใส่แล้วบ่ต้องต่ำก็ได้นะจ๊ะพี่น้องคนๆเอานี่กระเซียบจ้า
แล้วเราจะพี่น้องนี่หอยของเขาก็จะไม่ได้ใส่เม็ดนะจ๊ะโอเคมาเลยจ้าไม่น่าก็จะเอาอันเทลงถาดเลยนะจ้าสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับสาวลาวเซโนสไปอีสานเด้อจ้าในมื้อที่ฝนตกนะจ้าพี่น้องมาจ้ามากินน้ำกันเลยจ้านี่ต่ำของเราใส่หอยแครงเนาะจ้าแซ่บพี่น้องหอมขนาดต่ำใส่น้ำปูมากินน้ำกันเลยจ้ามาพี่นางขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าผักของเฮาก็มีผลผ้าผักสลัดกับผักสลัดแล้วก็มีต้นหอมเลยพี่น้องฝนตกพายุเข้าต้องแห้งขนาดเลยจ้ะพี่น้องพายุโนรูแซ่บอันนี้จะเป็นหอยข้างจ้ะพี่น้องแม่นางซื้อมาหอยข้างที่มันโตใหญ่ขนาดจ้ะซื้อมาแล้วแม่นางเลยแกะแล้วกล่องแล้วคืออันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนถามเข้ามาเนาะจ้าว่าน้องเพชรไปไสคือโบเห็นค่อยเข้าคลิปนำน้องเพชรไปโรงเรียนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องน้องเพชรเพิ่นไปโรงเรียนแต่ไม่นางเฮ็ดคลิปอยู่บ้านอยู่ห้องคนเดียวเลยหัวข้างตัวใหญ่คือตอนเช้าจ้ะพี่น้องตื่นมาแล้วเพิ่นก็สิแต่งตัวไปโรงเรียนแม่นางก็ไปส่งเพิ่นกลับมาแล้วแม่นางก็มาเฮ็ดคลิปให้คลิปอยู่ห้องคนเดียวจ้ะฝนตกพายุเข้าพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพหน่อยเด้อจ้าก็เป็นกำลังใจให้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องที่ทางศรีสะเกษทางอันนั้นนะจ้าที่เพิ่นน้ำภัยน้ำท่วมจ้าพี่นางก็เบิ่งข่าวคู่มือเลยจ้าก็เป็นไตต้นเพิ่นเนาะจ้าอุบลแล้วก็แถวศรีสะเกษแถวบุรีรัมย์เนาะจ้ะ
นครพนมก็ตกทั้งมื้อทั้งคืนเลยจ้ะแต่หากเพิ่นยังบ่มีข่าวว่าทางตรงใดท่วมนะตามแต่มะกอกแซ่บๆจ้ะมาเกือบคืนน้ำหอยสดหวานๆจ้ะพี่น้องใส่หน่อยเดียวก็เผ็ดเผ็ดขนาดจ้ะพี่น้องต้องแซ่บเผ็ดผลมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องแม่นางก็อิ่มแล้วนะสำหรับคลิปนี้แม่นางขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางนี่เด้อจ้าโดยการบ่คำโฆษณาเด้อจ้าสบายดีบ๊ายบาย